สวัสดีครับตัวอย่างที่1ของ Android Fio Interface ครับเรามีBluetooth Module นะครับเรามี Fio Standard ครับแล้วก็มี Android Phone นะครับ Galaxy S 2ขั้นแรกเราก็มาต่อ USB กับ Fio Board นะครับแล้วดูว่าอยู่ในโปรแกรมโหมดนะครับเช็คแล้วรีพอร์ตว่าเป็น Fio Standard ครับเราจะมาเปิดเดโมตัวอย่างที่1ของเรานะครับเป็นเดโมที่โปรแกรมให้ Fio เนี่ยทำหน้าที่รับสัญญาณ UART นะครับแล้วส่งต่อไปให้คอมพิวเตอร์ผ่านทาง USB ครับทำการอัปเดต2ครั้งนะครับก่อนที่จะทำการ build เพื่อโปรแกรมลงไปยังบอร์ด Fio นะครับระหว่างนี้ MATLAB จะทำการแปลงบล็อกเซตต่างๆนะครับให้เป็นโค้ดพร้อมที่จะอัปโหลดลงไปบน Fio นะครับ ระหว่างที่มีการโอนย้ายข้อมูลนะครับก็จะมีไฟกระพริบขึ้นมาบนบอร์ด FIO ใช้เวลานิดนึงนะครับเสร็จแล้วครับตอนนี้กำลังอัปโหลดลงไปแล้วครับสำเร็จเรียบร้อยขั้นต่อไปนะครับเราจะทำการต่อเชื่อมสายสัญญาณนะครับจากบลูทูธโมดูลมายัง FIO นะครับโดยมีตัวอย่างแล้วอธิบายอยู่ในวิกิของ fioboards.com นะครับโดยที่เราจะใช้การต่อสัญญาณ UART นะครับจากบลูทูธโมดูลมายัง FIO สำหรับขาที่ 20 กับ 21 นะครับจะทำการช็อตกันนะครับตามคำแนะนำของคู่มือของบลูทูธโมดูลตัวนี้นะครับในเบื้องต้นตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ฮาร์ดแวร์ Flow Control นะครับสายขาที่ 19 นะครับของบลูทูธโมดูลก็จะต่อกับขาที่ 10 ขารับของ UART ของ FIO นะครับในที่นี้ตัวอย่างแรกจะทำการส่งข้อมูลจาก Android เข้าบลูทูธและบลูทูธส่งให้ FIO เพื่อให้ FIO ไปพลอตค่าบนหน้าจอของ MATLAB นะครับโดยใช้สโคปของ Simulink ขาที่ต่อใน FIO ก็คือขา A10 นะครับเป็นขา RX ของ UART ชุดที่ 1เสร็จแล้วเราก็ทำการต่อกราวครับให้กับ FIO มาเชื่อมต่อกับบลูทูธโมดูลและก็ต่อไฟ 3.3 โวลต์จาก FIO มาเข้าที่บลูทูธโมดูลครับ FIO นี้รับไฟจากพอร์ต USB ซึ่งต่ออยู่กับคอมพิวเตอร์นะครับตรงนี้เราก็ต่อเสร็จแล้วนะครับจะเห็นได้ว่ามีไฟกระพริบของบลูทูธโมดูลนะครับเพราะว่ามันกำลังบูตอัพขึ้นมาอยู่อันนี้ผมพยายามจะจัดให้สายไม่เกะกะนะครับนะครับเห็นว่า LED กระพริบอยู่เพราะว่ามันกำลังอยู่ใน configuration mode นะครับต่อมาครับเราจะมาโปรแกรม Android ของเรานะครับโดยใช้ Eclipse อันนี้ผมได้เขียนโปรแกรมไว้แล้วนะครับโดยใช้การดัดแปลงมาจาก Bluetooth Chat นะครับที่เปิดเผยซอสโค้ดให้ไว้ในเว็บไซต์ของ Google Developer นะครับเอามาปรับปรุงเพิ่มเติมในส่วนที่เราต้องการจะใช้ก็คือการ generate ข้อมูล Double ขึ้นมา3ชุดนะครับแล้วก็แปลงข้อมูล Double ทั้ง3ชุดนี้ให้เป็น Byte เพื่อใช้ส่งผ่าน UART นะครับโดยมี Opening หรือว่า Heading 0707 7E 7E นะครับแล้วก็ ending นะครับ
ไบต์เป็น0303โค้ดอันนี้ใช้รับข้อมูลได้ด้วยนะครับเราก็จะไป compile แล้วก็ส่งไปยังบลูทูธส่งไปยังอ่า Android นะครับ Android บาร์ที่เลื่อนอยู่ตรงนี้เป็นค่าค่าแรกนะครับดับเบิลค่าแรกบาร์ที่เลื่อนอยู่อันบนนะครับเป็นค่าที่ควบคุมความถี่ห่างในการส่งข้อมูลครับจาก Android มายังบลูทูธนะครับตอนนี้เราจะทำการ Connect นะครับจากซอฟต์แวร์ของเราที่เราได้สร้างมาจาก Eclipse นะครับเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาครับแล้วก็จะ Connect กับ Bluetooth Module นะครับซึ่งเราได้ทำการ add เอาไว้แล้วซึ่งรู้จักกันแล้วนะครับConnect ได้แล้วครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะส่งข้อมูลจาก Android มายัง Bluetooth Module แล้วครับนะครับ Connection นะครับที่ให้ไว้นี้นะครับใช้ในการส่งจาก Bluetooth Module มาเข้า FiiO อย่างเดียวนะครับ FiiO ไม่ได้ส่งอะไรให้กับ Bluetooth Module นะครับตรวจสอบสายเรียบร้อยนะครับเริ่มส่งครับจะมีค่าทั้ง3ค่านะครับค่าแรกจะควบคุมด้วยสไลด์บาร์ค่าที่2และค่าที่3ก็คือไซน์เวฟลูกใหญ่กับลูกเล็กนะครับเกิดจากการ generate ขึ้นมาใน source code ภายในตัว Android นะครับทีนี้เราจะเปิดโมเดลของการอ่านข้อมูลนะครับภายในคอมพิวเตอร์อันนี้จะเป็น host model นะครับสำหรับค่าได้แล้วครับมีค่าเคลื่อนที่อยู่นะครับค่าแรกเป็นค่าที่มาจากสไลด์บาร์ซิกบาร์ตัวที่2นะครับค่าที่2เป็นค่าไซน์เวฟลูกใหญ่นะครับค่าที่3เป็นค่าไซน์เวฟลูกเล็กเนี่ยถ้าผมเพิ่มเวลาให้ห่างกันในแต่ละครั้งในการส่งข้อมูลนะครับข้อมูลที่ถูกส่งมาก็จะเป็นข้อมูลที่ generate มาเป็นไซน์เวฟนะครับแต่ว่าถูกส่งนานๆครั้งนะครับอันนี้เป็นประมาณ100กว่ามิลลิเซคันต่อครั้งนะครับเราสามารถปรับได้นะครับในซอฟต์แวร์ผมจะปรับให้มันน้อยที่สุดนะครับเพื่อแสดงว่าเรากำลังส่งบ่อยที่สุดนั่นเองตอนนี้เนี่ย FiiO ถูกโปรแกรมไว้ให้ process ข้อมูลทุกๆ cycle เนี่ยทุกๆ10มิลลิเซคันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งข้อมูลไปในเวลาที่ห่างกว่านั้นเนี่ยจะมีการเหลื่อมกันได้ของข้อมูลนะครับตอนนี้ผมกำลังคอนโทรลซีกบาร์ตัวที่2นะครับเพื่อส่งข้อมูลชุดแรกนะครับชุดแรกให้กับ FiiO ผ่านทางบลูทูธนะครับจะเห็นว่ามีค่าพลอตกราฟเป็นเส้นสีแดงบนหน้าจอของ Android แล้วก็เป็นกราฟอันบนสุดนะครับที่ขึ้นบนหน้าจอใน MATLAB ผมได้ดึงสายออกไปแล้วนะครับอันนี้เป็นการส่งสัญญาณผ่านบลูทูธครับนะครับอันนี้คอนโทรลได้ อันนี้จะเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องนะครับการสั่งการนะครับเราอาจจะเอา FiiO ไปควบคุมมอเตอร์ของรถบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าเดินหน้าถอยหลังเร่งความเร็วลดความเร็วนะครับแล้วเราสั่งการจาก Android ได้นะครับโดยใช้ Touch สัมผัสนะครับสั่งหรือเราอาจจะ modify ให้ใช้ accelerometer สั่งหรืออย่างอื่นก็ได้นะครับจบตัวอย่างที่1ครับขอบคุณมากครับติดตามเพิ่มเติมข้อมูลได้ที่ fioboss.com นะครับ สวัสดีครับ